วัสดีท่านผู้ชมครับรับชมกันในคลิปหนึ่งครับผมดำซิ่งซุปเปอร์ยาววันใหม่ครับผมวันใหม่งานถอยเทครับถอยเทครับเมื่อวานทำลายสถิติครับผม300 กว่าเที่ยวครับเมื่อวานนี้นะครับเป็นตั้งแต่ออกรถแมคโครมาครับตั้งแต่เหตุงานรถแมคโครมานี่ก็จะเคยได้นี่แหละพี่น้อง300นี่ครับถึง300เที่ยวเดียวครับรถมาเคยเห็นแต่250 260เที่ยวธรรมดาเด้อพี่น้อง300เที่ยวนี่ครับเมื่อยเติบอยู่ครับบอเบลกับอานนท์ได้89เที่ยวครับเสียบินเศร้าก้อนมูได้69 68ครับกูละ70-80เที่ยวครับเมื่อวานนี้4คันเทให้เต็มหลุมนี้ก่อนครับผมเทบนครับวันนี้ตามคำสั่งของเจ้าภาพครับแล้วแปลงนี้แล้วก็4 คันครับระยะใกล้ๆระยะใกล้ๆถอยเทครับถอยเทหุยเล่หุยเล่หุย
อยเทถอยเททีเทครับเหลืออยู่ราวๆสัก100 เที่ยวครับดินจะหมดนะครับดินจะหมดงานก็จะจบพอดีครับครบตามจำนวนถ้าได้ยืนท่านี่บ่ได้ห่วงแล้วพี่น้อง100 เที่ยวแป๊บเดียวครับยัดน้ำมันครับเซฟน้ำมันครับท่านี้เสียบินเอาฟูโซมาครับวันนี้ครับว่านเอาแคนเตอร์มาแคนเตอร์แรงเพิ่นโอ้ได้หลายตัวละพี่น้องได้หลายเที่ยวอยู่ครับเที่ยวกับรถเก่ารถใหม่ด้วยครับทำงานเนี่ยว่าจะมาห่างครับรถเก่าว่าจะมันมาห่างครับก็ได้เที่ยวหลายคือเก่าครับราคาทอกันคือเขาว่าสิโดดลงซื้อนั่นเลยวะโดดลงเลย เห็นไหม